าหากให้ผมเลือกนิสัยเดียวติดตัวไปได้ทั้งชีวิตผมจะเลือกนิสัยตื่นเช้าครับเพราะอะไรทำไมผมถึงเลือกนิสัยนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Miracle Morning ครับผมบอกได้เลยว่าการตื่นเช้ามีผลต่อความมั่งคั่งในชีวิตการตื่นเช้ามีผลต่อแนวโน้มในการประสบความสำเร็จในชีวิตผมอาจจะบอกได้ว่าถ้าคุณผู้ฟังเรียนรู้ที่จะเอานิสัยการตื่นเช้ามาเป็นกิจวัตรของชีวิตผมกล้าเดิมพันเลยว่าชีวิตของท่านหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับหนังสือ Miracle Morning กันครับ The Library Podcast ในเอพิโซดนี้ครับแน่นอนเราจะมาพูดถึงเรื่องของการตื่นเช้าผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยทำคลิปหนึ่งใน TikTok ก็คือหากให้ผมเลือกนิสัยเดียวได้ทั้งชีวิตผมจะเลือกนิสัยตื่นเช้าครับคุณผู้ฟังเพราะอะไรทำไมผมถึงเลือกนิสัยนี้หากเอาความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็สิ่งที่ผมได้ทำมาเนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าผมตื่นเวลาช่วงตี 50 นาทีเนี่ยมาเป็นปีแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่านานขนาดไหนคือมันนานมากจริงๆผมบอกเลยว่านี่คือนิสัยที่สำคัญมากที่ผมต้องเอาไปต่อยอดกับความสำเร็จด้านอื่นๆใช่ครับการตื่นเช้าอาจจะไม่ได้ทำให้ผมประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ผมฝันไว้โดยตรงแต่ถ้าพูดถึงการประสบความสำเร็จทางอ้อมการตื่นเช้าตอบโจทย์กับเรื่องนั้นครับอย่างแรกก็คือเมื่อคุณผู้ฟังตื่นเช้าเท่ากับว่า distraction การถูกรบกวนจะน้อยมากคนก็ยังไม่ตื่นกันเราตื่นในช่วงเวลาที่คนอื่นหลับอยู่โลกก็จะสงบมากขึ้นอย่างที่สองครับในช่วงที่ตื่นเช้าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเกือบทุกท่านจะมีช่วงเวลาพีคในช่วงนั้นถ้าคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ At Your Best ได้โซนสีเขียวใช่ไหมครับโซนที่เราสามารถทำอะไรได้มีประสิทธิภาพสูงสุดถ้าเราตื่นเช้ามากขึ้นเราจะมีโซนสีเขียวมากขึ้นและนั่นคือโซนที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามมันจะเป็นจุดพีคของเราและอย่างที่3เมื่อคุณผู้ฟังตื่นเช้าไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังจะเริ่มอยากใช้ช่วงเวลานั้นทำในสิ่งที่มันมีความหมายครับผมมีอยู่ช่วงนึงเป็นคนนอนดึกผมจำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่มันนานมากจริงๆในช่วงที่ผมนอนดึกแน่นอนผมมีเวลากลางคืนมากขึ้นแต่ช่วงเวลากลางคืนที่ผมนอนดึกผมไม่ได้เอาไปทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยผมไถดูหนังผมไถดูโซเชียลมีเดียที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยครับหากเทียบกับการตื่นในช่วงเช้าผมสามารถใช้เวลาช่วงเช้าทำในสิ่งที่มันมีความหมายมากกว่าอย่างแรกก็คือผมจะทำสิ่งที่ยากที่สุดออกกำลังกายครับออกกำลังกายคือสิ่งที่ผมไม่ชอบมากที่สุดเลยแต่ผมต้องทำจนถึงทุกวันนี้และแน่นอนผมเอามายัดไว้ในตารางช่วงเช้าเพราะถ้าผมไปออกกำลังกายช่วงเย็นมันจะมีแรงต้านเยอะครับดังนั้นในช่วงเช้าเหมาะกับการที่เราจะทำอะไรที่มันท้าทายมากที่สุดเสมอนี่คือพลังของการตื่นเช้าครับและเป็นโอกาสดีที่ผมได้นำหนังสือเล่มนี้มาครับ Miracle Morning Millionaires ครับหนังสือเล่มนี้ได้เขียนไว้เลยว่าชีวิตจะร่ำรวยฐานะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้าจะเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งกับการตื่นเช้าครับหนังสือนี้ครับเขียนโดยคุณแฮลเอลรอดและคุณเดวิดออสบอร์นเรียนรู้สิ่งที่เศรษฐีทำก่อน8 โมงเช้าเพื่อทำให้คุณร่ำรวยและมีฐานะดีขึ้นผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นกรอบความคิดในการใช้ชีวิตให้มันเรียบง่ายและประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยการตื่นเช้าครับผมชอบคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนครับเขาบอกว่ายิ่งตัวเขาใช้เวลากับการทำธุรกิจมากขนาดไหนเขาก็เริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างยามเช้าและการมีเงินทองครับคุณเดวิดออสบอร์นครับเขาบอกไว้เลยว่าหากเราใช้เวลาในช่วงแรกของแต่ละวันอย่างคุ้มค่าคุณก็จะมีรายได้มากขึ้นตามไปด้วยครับคุณผู้ฟังอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังเดินทางไปกับหนังสือเล่มนี้และคุณผู้ฟังจะเจอความลับบางอย่างจากการตื่นเช้าครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสืออยากเรียนรู้ความรู้แบบลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดต่างๆของชีวิตเราจึงได้คัดเลือกหนังสือที่เราคิดว่าดีที่สุดในการพัฒนาตัวเองมาไว้ในร้านของพวกเราครับเรามาเริ่มต้นกับหนังสือเล่มนี้กันเลยเรามาไขความลับกันว่าการตื่นเช้ากับความมั่งคั่งมันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรก่อนอื่นเลยผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่ใช่มนุษย์ที่ชอบตื่นเช้ามีใครที่คิดว่าชีวิตนี้อยากจะตื่นเช้ามากเลยแต่ก็ไม่สามารถสู้ตัวเองในการกดปุ่มสนูดได้บ้างหรือเปล่าครับผมเชื่อว่ามีเพราะผมเองก็เคยเป็นและผมเข้าใจว่าบางทีการตื่นเช้ามันก็ไม่ง่ายในช่วงวัน2 วันแรกเราจะมีไฟครับแต่พอผ่านไป1 สัปดาห์2 สัปดาห์เท่านั้นแหละจิตวิญญาณของเราจะเริ่มมี
ข้ออ้างให้เราไม่ตื่นครับและผมรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนในการที่จะต่อสู้กับจิตใจนั้นแต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องเอาชนะให้ได้ครับถ้าเราเอาชนะจิตใจได้ที่เหลือในชีวิตง่ายครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกไว้ว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นนิสัยนี้โปรดจำไว้เสมอว่ายามเช้าเป็นช่วงเวลาที่วิเศษครับที่จะทำให้คุณพัฒนาทัศนคติเพื่อกลายเป็นมหาเศรษฐีพัฒนาความมั่งคั่งในชีวิตและยามเช้าเป็นที่ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนความฝันความปรารถนายามเช้าคือสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นครับสิ่งดีๆมักจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าแม้ว่าในอดีตเราจะเคยต่อสู้อย่างยากลำบากกับการตื่นเช้าปัญหาที่เรามีจริงๆไม่เกี่ยวกับช่วงเวลาการตื่นครับแต่ถ้าเราไม่สามารถทำให้ช่วงเช้าของเรามีประสิทธิภาพได้ช่วงเวลาที่เหลือมันอาจจะแย่ตามไปด้วยมันก็จะเป็นความจริงหนึ่งที่ตลกก็คือถ้าช่วงเช้าของเราเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีมันมีแนวโน้มว่าเวลาที่เหลือในวันนั้นมันจะไม่ดีตามไปด้วยผมชอบตรงนี้ที่คุณออสบอร์นเขาเขียนก็คือคนส่วนมากมักจะคิดว่าขอให้ชีวิตดีก่อนค่อยตื่นเช้าหรือขอให้ร่ำรวยก่อนค่อยเปลี่ยนอุปนิสัยซึ่งแน่นอนครับคุณจะไม่กลายเป็นคนที่ตื่นเช้าโดยการแก้ไขชีวิตตัวเองแต่จะแก้ไขชีวิตพร้อมๆกันไปในยามเช้าคุณจะไม่ร่ำรวยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนอุปนิสัยคุณต้องเปลี่ยนอุปนิสัยก่อนถึงจะร่ำรวยครับนี่เป็นความจริงที่มันเป็นกฎของชีวิตก็คือถ้าเรารอให้เราร่ำรวยเราก็จะต้องรอต่อไปอย่าคิดว่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนิสัยค่อยออกกำลังกายค่อยตื่นเช้ามันจะผันผวนกันครับคุณจะต้องเปลี่ยนนิสัยก่อนแล้วคุณจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาเองเรามาดูส่วนแรกกันครับปัญหาของคนที่ไม่ได้ตื่นเช้าผมมั่นใจว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะเจอปัญหาก็คือพอเราตื่นสายเราจะยุ่งใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนเขาเขียนไว้ก็คือการเริ่มต้นในทุกวันด้วยยามเช้าที่เต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายมีวินัยในตัวเองคุณจะพบว่าคุณสามารถใช้ชีวิตช่วงต่อจากนั้นไปด้วยความลงตัวครับคุณจะมีพลังงานมากขึ้นเพราะคุณตื่นเช้าดังนั้นแล้วสิ่งที่คนประสบความสำเร็จจะให้ความสำคัญก็คือการตื่นเช้าแต่ปัญหาที่เจอกับคนส่วนใหญ่จะมีอยู่2กลุ่มครับกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ล้นเกินพอดีครับคนกลุ่มแรกคือคนที่กำลังวุ่นกับสิ่งต่างๆกำลังจะไปทำงานสายและจิตใจวุ่นวายสับสนบางคนอาจจะยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่ก็ต้องรีบที่จะไปทำงานอันนี้คือคนส่วนใหญ่ที่กำลังเจอปัญหาในช่วงเช้าคุณผู้ฟังอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่าผมจำได้ว่าตอนผมอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยครอบครัวของผมจะค่อนข้างวุ่นวายมากในช่วงเช้าและไม่ใช่ครอบครัวผมครอบครัวเดียวด้วยผมต้องบอกเลยว่ามันแก้ปัญหาได้ด้วยการตื่นเช้าครับแต่เมื่อใดก็ตามผมเองเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คือถ้าผมตื่นสายเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าวันนั้นจะพังครับผมเลยต้องปรับนิสัยเป็นคนตื่นเช้าแล้วไปออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นเพราะผมรู้ว่าการตื่นเช้าทำให้ผมบริหารชีวิตได้ง่ายมากขึ้นนี่คือปัญหาของคนกลุ่มแรกปัญหาที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่มีอะไรเลยครับปราศจากเป้าหมายแรงขับเคลื่อนเขาเป็นคนตื่นสายผัดวันประกันพรุ่งสุดท้ายแล้วก็ค่อยเริ่มต้นทำงานคนกลุ่มนี้จะไม่ใช่กลุ่มที่ยุ่งในช่วงเช้าแต่จะเป็นกลุ่มที่ใช้ชีวิตไปวันๆซึ่งอันตรายพอๆกันครับเพราะอะไรเพราะคนกลุ่มแรกครับเวลาในแต่ละวันเปรียบเสมือนการได้ผจญเพลิงอันแสนยาวนานเจอกับความวุ่นวายในขณะกลุ่มที่2วันเวลาในแต่ละวันมันเนิ่นนานเขาไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตไปทำไมเขาใช้ชีวิตไปวันๆแต่คุณผู้ฟังครับสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่ตรงนี้คุณผู้ฟังลองคิดถึงคนทั้ง2กลุ่มที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้คนทั้ง2กลุ่มมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเงินทองเกิดขึ้นเสมอครับหากเอาตามประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยกลุ่มคนที่มักจะยุ่งในช่วงเช้ากับกลุ่มคนที่ไม่ได้มีอะไรเลยในช่วงเช้าคือนอกจากตื่นสายแล้วก็ยังไม่ได้มีจุดหมายทั้ง2กลุ่มนี้มีปัญหาเรื่องความมั่งคั่งทั้งคู่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่มันน่าสนใจตรงนี้มันทำให้ผมได้เห็นว่าหากคนเราไม่ใช้เวลาช่วงเช้าอย่างคุ้มค่าในช่วงเวลาที่ตื่นนอนโลกก็กำลังเตรียมพร้อมเข้ามาหาคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ร้ายดังนั้นหากคุณเริ่มแต่ละวันสายเกินไปวันนั้นของคุณก็จะระเบิดครับตั้งแต่ตอนที่คุณตื่นนอนเลยหรือถ้าหากคุณตื่นนอนขึ้นมาโดยปราศจากเป้าหมายและทิศทางใดๆก็รับประกันได้เลยว่าวันนั้นของคุณก็จะไร้จุดหมายตามไปด้วยคำถามก็คือแล้วเราต้องทำอย่างไรล่ะผมพูดถึง2ทางเลือกเป็นกลุ่ม1กับกลุ่ม2นะครับแต่จะเป็นอย่างไรถ้าผมจะพูดถึงกลุ่มที่3กลุ่มที่3นี่แหละจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณผู้ฟังเข้าถึงความมั่งคั่งของชีวิตจะเป็นอย่างไรหากตอนเช้าของเราแตกต่างจากเดิมเรารู้สึกแตกต่างท่านสามารถตื่นขึ้นมาด้วยพลังและความกระตือรือร้นแทนที่จะหวาดกลัวบางทีการตื่นเช้าก็เป็นอะไรที่น่ากลัวครับเพราะจิตใจของเราจะหาข้ออ้างมาให้เสมอการตื่นเช้าด้วยการมีพลังการตื่นเช้าด้วยความกระตือรือร้นผมว่าเป็นคีย์ที่สำคัญ
แน่นอนครับกลุ่มที่3ที่ผมจะพูดถึงก็คือกลุ่มคนที่ตื่นเช้าและใช้เวลาในช่วงนั้นได้พีคที่สุดใช้เวลาในช่วงนั้นได้อย่างมี productivity สูงที่สุดและแน่นอนครับพอผมพูดถึงตรงนี้ผมก็จะต้องเอางานวิจัยมาให้มีงานวิจัยในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าศาสตราจารย์แรนเดอร์ได้พบว่าในปีคศ2010มีงานวิจัยของคนที่มีการปฏิบัติงานเขาสามารถปฏิบัติงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเช้าคนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้มากกว่าเพราะพวกเขามีอุปนิสัยเชิงรุกมากกว่ากลุ่มคนที่ทำงานได้ดีที่สุดในช่วงเย็นครับผลลัพธ์จากงานวิจัยนี้ก็คือคนที่ทำงานในช่วงเช้ามักจะทำงานเชิงรุกครับแต่คนที่ทำงานในช่วงเย็นมักจะทำงานเชิงรับช่วงเช้าหาโอกาสแต่คนทำงานช่วงเย็นมักจะเอาตัวเองไปคลุกอยู่กับปัญหาอันนี้คืองานวิจัยนะครับซึ่งงานวิจัยนี้มาจาก Harvard Business Review ครับหรือสิ่งที่โรบินชาร์มานักเขียนหนังสือขายดีที่สุดจาก New York Times ก็บอกว่าหากคุณเรียนรู้จากบรรดาผู้ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกพวกเขาทุกคนจะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันแน่นอนครับมันคือการตื่นเช้าและอีกสิ่งหนึ่งความสำคัญของการตื่นเช้าก็คือคุณจะวางแผนชีวิตได้อย่างมืออาชีพครับตอนเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับความเงียบสงบมากที่สุดนั่นคือช่วงเวลาที่สมองของเราจะแล่นไปไกลมากมันจะแล่นไปจนถึงการวางแผนชีวิตในอนาคตมันมีคำกล่าวหนึ่งครับเขาบอกว่าหากเราวางแผนผิดพลาดก็เตรียมตัวที่จะล้มเหลวอย่างแน่นอนดังนั้นการวางแผนชีวิตจะต้องทำในช่วงที่สงบมากที่สุดเท่านั้นโดยเฉพาะเรื่องของความมั่งคั่งครับคนที่ตื่นเช้าไม่เพียงแต่จะมีเวลาในการจัดระเบียบชีวิตเขาสามารถคาดการณ์และเตรียมตัวสิ่งต่างๆในวันนั้นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีเวลาวางแผนสิ่งต่างๆในชีวิตได้อีกและอย่างที่3ครับอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกพอคุณตื่นเช้าบ่อยๆคุณจะเริ่มอยากใช้ช่วงเวลานั้นทำในสิ่งที่มันท้าทายหรือมีความหมายอย่างแรกเลยก็คือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายช่วงเช้าไม่ใช่เรื่องง่ายเขาบอกว่าคุณจะมีพลังเพิ่มขึ้นถ้าคุณทำจนกลายเป็นนิสัยครับหลังจากนั้นคุณอาจจะเริ่มออกกำลังกายเป็นสิ่งที่หลายคนมักจะละเลยแต่เชื่อนะครับคนที่มั่งคั่งคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยละเลยสุขภาพครับและเขามักจะออกกำลังกายในช่วงเช้าการออกกำลังกายเพียงไม่กี่นาทีจะเป็นการกำหนดชีวิตเชิงบวกของวันนั้นทั้งวันได้อันนี้ผมคอนเฟิร์มครับ 100% คอนเฟิร์มได้จริงๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งหากให้ผมตอบง่ายๆเลยก็คือหากตอนเช้าคุณผู้ฟังสามารถทำสิ่งที่มันยากที่สุดได้ที่เหลือมันก็จะง่ายแหละครับทีนี้ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่ฟังผมอยู่ไม่ใช่กลุ่มคนที่ชอบตื่นเช้าแต่เป็นคนที่ชอบนอนดึกตื่นสายแต่ก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพนี่แถมช่วงเวลาที่เราหัวแล่นมากที่สุดกลับไปอยู่ในช่วงกลางคืนถ้าอย่างนั้นแล้วมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยบาร์เซโลนาประเทศสเปนครับกลุ่มแรกที่นักวิจัยได้สำรวจเลยก็คือกลุ่มที่ชอบตื่นเช้าแล้วก็ทำงานในช่วงเช้าเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ทำงานตอนดึกๆและตื่นสายครับกลุ่มนี้จะเป็นคนที่หัวแล่นตอนกลางคืนจากความแตกต่างที่เกิดขึ้นพวกเขาค้นพบว่าคนที่ตื่นเช้ามีแนวโน้มที่จะอดทนและรับมือกับความอ่อนล้าความผิดหวังและความยากลำบากได้มากกว่าครับซึ่งแน่นอนครับหากคุณผู้ฟังอยากที่จะเรียนรู้เป็นคนตื่นเช้าซึ่งผมก็แนะนำอย่างแน่นอนจากหลักฐานที่ผมพูดมาครับอาจจะสรุปได้เลยก็คือคุณจะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นคุณมีพลังงานเพิ่มขึ้นคุณมีอารมณ์ที่ดีขึ้นคุณมีการวางแผนที่ชาญฉลาดมากขึ้นและคุณจะแก้ปัญหาชีวิตในเชิงรุกไม่ใช่เชิงรับในหัวข้อต่อไปผมจะพูดถึงปัญหาที่แท้จริงของช่วงเช้าเรามาดูกันว่าถ้าหากที่ผมพูดมาทั้งหมดการตื่นเช้าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยหลายคนก็รู้ว่าอยากตื่นเช้าแต่ทำไม่ได้อะปัญหาจริงๆคืออะไรผมจะแผ่ขยายตรงนี้ครับผู้เขียนครับเขาบอกว่าปัญหาจริงๆข้อที่1ก็คือพฤติกรรมการนอนเป็นอุปนิสัยของคนเราครับในช่วงที่เราตื่นนอนโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรานอนไม่พอมันจะมีความรู้สึกว่าเตียงดูดใช่ไหมครับแล้วก็ดูดจมเลยลุกไม่ขึ้นเลยซึ่งตรงนี้ครับเป็นอุปนิสัยอย่างหนึ่งของมนุษย์ตอนเด็กๆผมเชื่อว่าเรามักจะตื่นสายกันเป็นบางครั้งซึ่งแน่นอนในช่วงเวลาเช้าช่วงเวลาที่สลึมสลือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าขออีก5นาทีได้ไหมเพราะมันสบายมากเลยแต่ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องต่อสู้ในช่วงแรกเมื่อคุณต่อสู้กับการลืมตาขึ้นมาตอนที่นาฬิกาปลุกส่งเสียงร้องสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องจำไว้ว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้อยู่นั้นคือรูปแบบของระบบประสาทที่เกิดขึ้นในสมองครับมันคือคอมฟอร์ตโซนครับคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนคุณต้องตื่นเช้าครับการออกจากคอมฟอร์ตโซนคือ1แฟกเตอร์ของการประสบความสำเร็จในชีวิตคุณผู้ฟังอยากอยู่ในกรอบหรือออกจากกรอบของคอมฟอร์ตโซนครับข่าวดีก็คือสิ่งที่ผมพูดมา
เป็นเรื่องที่ต้องฝึกครับการตื่นเช้าเป็นเรื่องที่ต้องฝึกครับการตื่นเช้าเป็นทักษะที่ท่านต้องเรียนรู้เหมือนกับการขี่จักรยานหรือการทำธุรกิจเลยและคุณก็จะต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอปัญหาข้อที่2วิธีการตื่นนอนตอนเช้ามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตในวันนั้นครับผมเป็นนิสัยนี้ก็คือเมื่อก่อนเวลาผมตื่นเช้าผมจะมีความคิดแง่ลบผุดขึ้นมาก่อนเลยสิ่งที่ผมกลัวสิ่งที่ผมกังวลผมไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเป็นหรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผมตื่นเช้าเมื่อก่อนเนี่ยความคิดด้านลบเกิดมาเยอะมากแล้วผมก็ไม่อยากตื่นครับตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ของผมมากผู้เขียนเขาบอกว่าคุณจะต้องจัดการปัญหานี้ใน2รูปแบบก็คือคุณจะต้องพยายามมองโลกในแง่บวกในช่วงเช้าคุณต้องให้บางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเพื่อมองไปข้างหน้าครับตรงนี้ครับวิธีแก้ของผมก็คือก่อนที่ผมจะนอนผมจะต้องเขียนเป้าหมายและคิดถึงเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนมากที่สุดครับเพราะไม่ฉะนั้นเมื่อผมตื่นมาผมจะมองโลกในแง่ลบและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อผมตื่นเช้ามาผมต้องรู้ว่าผมจะไปทำอะไรเพราะไม่ฉะนั้นผมก็จะนั่งอยู่บนเตียงครับนี่คือปัญหาหลักๆของการตื่นเช้าครับผมก็เอาปัญหามาแผ่ขยายให้เห็นแล้วก็เอาวิธีแก้มาให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามการตื่นเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญครับผมจะเอาโค้ดหนึ่งของคุณริชาร์ด แบรนสันมากล่าวไว้เขาให้ข้อคิดหนึ่งกับเศรษฐีผู้ตื่นเช้าครับเขาบอกว่าเวลาเกือบ50ปีของคุณริชาร์ด แบรนสันที่เขาทำธุรกิจเขาได้เรียนรู้ว่าหากเราตื่นนอนเร็วขึ้นเขาจะบรรลุสิ่งต่างๆมากมายในวันนั้นได้และรวมถึงสิ่งต่างๆในชีวิตด้วยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดแห่งใดบนโลกใบนี้ตัวเขาจะพยายามตื่นนอนทุกวันตอนตี 5ครับซึ่งทำให้เขาสามารถออกกำลังกายและใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้มากขึ้นในหัวข้อต่อไปที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้ด้วยกันก็คือวิธีการเป็นคนตื่นเช้าภายใน5นาทีอันนี้เป็นแบบ Key Takeaway แบบจับมือทำครับผมชอบตรงนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราอยากจะสร้างนิสัยตื่นเช้าตั้งแต่ตอนนี้เลยหนังสือเล่มนี้แนะนำอะไรกับเราบ้างกลยุทธ์ที่1ครับตั้งปณิธานก่อนเข้านอนครับเราต้องเริ่มวางแผนก่อนที่เราจะนอนครับผมเองก็เอาเป้าหมายเอาสิ่งที่จะทำในวันต่อไปมาเขียนไว้ในสมุดเลยซึ่งมันได้ผลดีมากคุณผู้ฟังสามารถทำตามได้เลยกุญแจสำคัญประการแรกสำหรับการตื่นนอนคือคุณต้องเข้าใจว่าความคิดแรกของคุณในยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้าที่คุณกำลังนอนครับผมชอบตรงนี้มากเลยสิ่งสุดท้ายที่คุณคิดก่อนคุณจะนอนจะกลายเป็นความคิดแรกเมื่อคุณตื่นครับดังนั้นขั้นตอนที่1ก็คือกำหนดจิตใจอย่างมีสติในทุกๆคืนเพื่อสร้างความคาดหวังในเชิงบวกในวันถัดไปทำสิ่งนี้ให้ชัดเจนครับจินตนาการถึงเป้าหมายจินตนาการถึง5ปี10ปีต่อจากนี้ที่คุณผู้ฟังอยากจะไปอยู่นั่นคือสิ่งแรกที่คุณควรทำครับมันเริ่มก่อนที่ท่านจะนอนกลยุทธ์ที่2วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอนคุณผู้ฟังลองทายดูว่าทำไมเขาถึงแนะนำกลยุทธ์นี้คำตอบนะครับเพราะถ้าเราวางนาฬิกาไว้ใกล้ตัวเราจะขี้เกียจแล้วก็เอื้อมมือไปหยิบแล้วก็กดปุ่มสนูทครับนี่คือสิ่งที่ท่านจะเจอดังนั้นด้วยการบังคับตัวเองให้ลุกจากที่นอนและเดินไปปิดนาฬิกาปลุกมันเท่ากับว่าคุณกำลังกำหนดความสำเร็จในการเป็นคนตื่นเช้าโดยการเพิ่มระดับแรงกระตุ้นในการนอนอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่2นะครับพอนาฬิกาเริ่มอยู่ไกลคุณผู้ฟังจะต้องลุกออกจากเตียงแล้วก็ไปปิดนาฬิกากลยุทธ์ที่3ครับหรือนาทีที่3หลังจากที่ท่านตื่นนอนไปแปรงฟันครับเมื่อคุณลุกจากที่นอนและปิดนาฬิกาปลุกให้เดินตรงไปที่อ่างล้างหน้าเพื่อแปรงฟันครับกิจกรรมง่ายๆแบบนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่เพิ่มระดับแรงกระตุ้นให้มากขึ้นได้อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่3นะครับเป็น3นาทีหลังจากการตื่นนอนกลยุทธ์ที่4ดื่มน้ำ1แก้วครับการดื่มน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลายคนอาจจะไม่ได้ดื่มน้ำในช่วงตื่นนอนการเติมน้ำเข้าไปในร่างกายตอนเช้าเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกๆที่ท่านควรจะระลึกไว้เพราะร่างกายเราขาดน้ำเป็นเวลานานกว่า 6-8 ชั่วโมงซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เราไม่อยากตื่นการเติมพลังงานง่ายๆเลยก็คือดื่มน้ำครับเพราะวัตถุประสงค์หลักก็คือการทดแทนปริมาณน้ำที่ท่านสูญเสียไปขั้นที่5ครับกลยุทธ์ที่5กลยุทธ์สุดท้ายเลยซึ่งกลยุทธ์สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนไปชุดออกกำลังกายหรือการอาบน้ำเลยเป็นทางเลือกที่คุณผู้ฟังมีทางเลือกครับ2ทางเลือกนี้เลือกทางใดทางหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังเปลี่ยนชุดออกกำลังกายหรือถ้าคุณผู้ฟังอาบน้ำแล้วถ้าคุณยังไปนอนต่อได้ก็ผมว่าคุณนอนไม่พอครับอันนี้เป็นกลยุทธ์แรกเริ่มในการตื่นนอนนะครับผมจะย้ำอีกครั้งก็คืออันที่1ตั้งปณิธานก่อนเข้านอนพยายามเอาเป้าหมายมาเขียนไว้ก่อนที่ท่านจะนอนเพราะจิตใต้สำนึกรับทุกอย่างครับกลยุทธ์ที่2วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอนกลยุทธ์ที่3แปรงฟันครับหรือล้างหน้าก็ได้กลยุทธ์ที่4ดื่มน้ำ1แก้วครับ
และกลยุทธ์สุดท้ายเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกายหรือจะอาบน้ำเลยก็ได้อันนี้เป็นกลยุทธ์5ข้อแรกที่คุณผู้ฟังควรจะเริ่มทำหากอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ตื่นเช้าครับผมชอบตรงนี้ที่ผู้เขียนเขาเขียนไว้ก็คือเมื่อนาฬิกาปลุกเริ่มดังในตอนเช้าเขาอยากให้คุณผู้ฟังคิดว่านี่คือโอกาสใหม่สำหรับการลงทุนครั้งแรกในแต่ละวันครับการตื่นเช้าเป็นการลงทุนครับอย่างแรกเลยเป็นการลงทุนที่มันไม่ง่ายเพราะคุณจะต้องลงแรงลงพลังงานแต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับและมันไม่ได้มีความเสี่ยงเลยแต่ปันผลสูงมากมันเป็นเหมือนของขวัญอีกวันหนึ่งมันคือความท้าทายที่จะทำการตัดสินใจที่มีวินัยกับตัวเองครับเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะตื่นเช้าได้แสดงว่าคุณไม่ใช่ทาสของอารมณ์คุณไม่ใช่ทาสของความขี้เกียจอีกแล้วคุณเป็นนายของชีวิตครับดังนั้นสุดท้ายแล้วเราแต่ละคนสามารถกลายเป็นคนแบบที่เราต้องการเป็นเพื่อสร้างชีวิตในแบบที่ต้องการได้และท่านจะได้รับทุกสิ่งเหล่านี้ในขณะที่คนอื่นๆบนโลกยังนอนหลับไหลอยู่ครับนี่คือบทเรียนจากการลงทุนบทแรกที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังครับก่อนหน้านี้ที่ผมพูดมาคือกลยุทธ์ในการที่จะเริ่มต้นนิสัยตื่นเช้าต่อไปที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือแล้วหลังจากตื่นเช้าเราควรจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะทำให้ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มี productivity หรือมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเรามาเรียนรู้ตรงนี้กันครับในบทนี้ครับเรามาดูหลักปฏิบัติ6ประการเพื่อช่วยคุณออกจากชีวิตที่ใช้ศักยภาพไม่เต็มที่ผมชอบตรงนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณผู้ฟังใช้เวลาในช่วงเช้าได้พีคที่สุดผมชอบตรงนี้เขาทำเป็น life saver ครับ S A V E R S ครับทั้ง6ตัวอักษรนี้เป็นตัวแทนพฤติกรรมที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปใช้เพื่อพัฒนาช่วงเช้าของตัวเองได้ผมชอบที่ผู้เขียนครับเขาสรุปออกมาเป็น6ตัวอักษรเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเรียบง่ายเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกคือตัว S ใช่ไหมครับตัว S หมายถึง silence ครับความสงบนิ่งในช่วงเช้าสิ่งแรกที่คุณผู้ฟังควรให้ความสำคัญมากที่สุดคือความเงียบสงบครับความเงียบสงบไม่ใช่แค่เสียงครับการไม่รับข่าวสารก็เป็นความเงียบสงบเพราะถ้าตื่นเช้าแล้วไปเปิดโทรศัพท์เลยผมเชื่อว่า noise มันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากคุณผู้ฟังจะเจอข่าวที่ไม่ควรได้รับเยอะมากอันนี้เป็นอีกนิสัยหนึ่งที่ผมพยายามเอาชนะก็คือพยายามไม่จับโทรศัพท์ในช่วงเช้าครับเพราะมันส่งผลกับความคิดหลายด้านมากดังนั้นตัวอักษรแรกคือตัวอักษรที่คุณผู้ฟังควรให้ความสำคัญก็คือตัว S ครับ silence ความสงบนิ่งเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้พลังแห่งการเริ่มต้นในแต่ละวันด้วยความเงียบที่สุขสงบและมุ่งมั่นดังนั้นสิ่งแรกที่เขาแนะนำก็คือหลังจากที่คุณผู้ฟังลุกมาจากที่นอนแล้วก็ทำกิจวัตรที่ทำให้คุณตื่นจริงๆเรียบร้อยแล้วให้ความสำคัญกับความเงียบสงบอาจจะเป็นการอยู่กับตัวเองบางคนอาจจะนั่งสมาธิเลยก็ได้แต่เชื่อเถอะครับความเงียบสงบสร้างความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่ทรงพลังมาหลายครั้งแล้วในชีวิตผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังจะได้อยู่กับตัวเอง 100% ครับมันคือการเป็นและอยู่ตรงนั้นไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรก็ได้ให้อยู่กับลมหายใจของตัวเองอย่างต่อเนื่องและจินตนาการว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแค่วันที่เราได้ตื่นมาได้อยู่บนโลกใบนี้มันก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าแล้วครับต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาดูตัวอักษรตัวที่2ก็คือตัว A ครับ saver ใช่ไหมครับตัว A คือ affirmation ครับคือคำปฏิญาณที่คุณผู้ฟังจะให้กับตัวเองผมว่าตัว A ตัวนี้ที่เขาสื่อมันเปรียบเสมือนการกลับมาทบทวนตัวเองผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนมีเป้าหมายแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความมั่นใจว่าเราจะทำเป้าหมายนั้นสำเร็จการปฏิญาณกับตัวเองก็คือคุณผู้ฟังต้องทบทวนตัวเองอยู่เสมอว่าตอนนี้เป้าหมายที่คุณมีอยู่คุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับเป้าหมายนั้นหรือเปล่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เคารพกับตัวเองคุณมีความไม่มั่นใจถึงเวลาที่เราจะต้องมาคุยกับตัวเองแล้วครับว่าเรามีความเชื่อบางอย่างที่มันผิดไปหรือเปล่าผมเชื่อว่ามันเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความเชื่อมั่นของตัวเองครับในช่วงเช้าดังนั้นตัว A ก็คือการทบทวนกรอบความคิดซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งทั้งหมดของชีวิตมันแสดงออกผ่านภาษาความมั่นใจบุคลิกโดยกรอบความคิดจะส่งผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าคุณผู้ฟังเรียนรู้เรื่องของจิตใต้สำนึกซึ่งมีคนที่เก่งกว่าผมเนี่ยเขาทำไว้ในโซเชียลมีเดียเยอะมากเขาจะเรียกกันว่าเป็นการโปรแกรมจิตใช่ไหมครับอาจจะเป็นการให้ตัวเองให้จิตใต้สำนึกไปเจอกับคำดีๆเช่นวันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเราจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวยเรามีค่าเราคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้มันเปรียบเสมือนการโปรแกรมความคิดของตัวเองนี่แหละครับหมายถึงการ affirmation สำหรับตัว A ตัวที่2การตั้งโปรแกรมสำหรับข้อจำกัดและสร้างพฤติกรรมใหม่อีกครั้งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เสมอมันคือความหวังที่น่าตื่นเต้นจิตใต้สำนึกรับทุกอย่างครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะพูดอะไรกับตัวเองจิตใต้สำนึกรับทั้งหมดคุณผู้ฟังอยากให้จิตใต้สำนึกรับสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ตรงกันข้ามครับ
เป็นทางเลือกที่ท่านสามารถควบคุมได้ตัวที่3ที่ผมจะพูดถึงคือตัว V ครับ visualization คือการสร้างภาพจินตนาการจะคล้ายๆกับข้อที่แล้วครับแต่ข้อนี้จะมีการจินตนาการตัวตนของเราในอนาคตเข้าไปด้วยผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างท้าทายเพราะว่าการจินตนาการมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับการจินตนาการในที่นี้ผมจะลองให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพก็คือคุณผู้ฟังนั่งอยู่เฉยๆคุณผู้ฟังหลับตาคุณผู้ฟังจินตนาการว่าวันนี้คุณจะทำอะไรบ้างคุณเริ่มวางแผนคร่าวๆในหัวของตัวเองและพอคุณผู้ฟังไปทำจริงครับคุณผู้ฟังจะใช้พลังงานน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากเพราะคุณผู้ฟังจินตนาการภาพในหัวไว้เรียบร้อยแล้วว่ามันจะมีโครงร่างมันจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรแต่ความยากของการจินตนาการก็คือมันจับต้องไม่ได้เลยครับมันอยู่ในความคิดทั้งหมดเลยบางทีเราก็ไม่เชื่อเลยซ้ำว่าสิ่งที่เราจินตนาการไปเนี่ยมันจะเป็นจริงเหรอแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณผู้ฟังจินตนาการได้มีความถี่มีวินัยมากพอมันจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปครับคุณผู้ฟังจะเริ่มรู้สึกว่าคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ฉลาดมากขึ้นผมจะเอาบทเรียนจากหนังสือ The Self Confidence ของคุณ Brian Tracy เขาเขียนไว้บทหนึ่งก็คือถ้าคุณผู้ฟังไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยคุณมีอิสรภาพคุณมีความสามารถมากพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เท่าที่คุณอยากจะทำคุณผู้ฟังอยากทำอะไรครับแล้วในอนาคตคุณผู้ฟังจะกลายเป็นคนแบบไหนถ้าคุณผู้ฟังสามารถทำแบบนั้นได้และนั่นไม่ใช่เรื่องสมมุติครับหลายครั้งที่เราเอาความกลัวของเราเป็นข้อจำกัดในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเสียเองครับเรากลายเป็นกำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่เราไม่แม้แต่จะข้ามไปด้วยซ้ำและหนังสือเล่มนี้เขียนยืนยันเลยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนที่เรารู้จักบนโลกใบนี้ใช้วิธีนี้เขาจินตนาการก่อนว่าตัวเขาในอนาคตอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่ตัว V แล้วนะครับ visualization จินตนาการว่าตัวตนของคุณอีก5 ปี10 ปีต่อจากนี้คุณอยากจะเป็นใครเรามาดูตัวต่อไปครับตัว E ครับคุณผู้ฟังลองทายดูว่าตัว E คืออะไร exercise ครับการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเป็นอะไรที่ทรงพลังมากโดยเฉพาะถ้าท่านทำในช่วงเช้ามีครั้งหนึ่งครับที่คุณโทนี่โรบินส์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตัวเองเขาบอกว่ากุญแจสำคัญอันดับหนึ่งสู่ความสำเร็จก็คือการเริ่มต้นทุกเช้าด้วยกิจวัตรเพื่อความสำเร็จของตัวเองครับช่วงเช้าเป็นเวลาที่คุณผู้ฟังควรจะลงทุนกับตัวเองมากที่สุดไม่ใช่สิ่งอื่นๆเลยกิจวัตรอย่างแรกที่พวกเขาจะทำกันเลยก็คือออกกำลังกายในทุกๆเช้าคุณจำเป็นที่จะต้องทำให้อัตราการเต้นของหัวใจมากขึ้นให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายและเติมออกซิเจนให้เต็มปอดครับการออกกำลังกายในช่วงเช้าอาจจะไม่จำเป็นต้องซ้อมเป็นกีฬาเลยก็ได้ครับแต่ถ้าคุณทำสม่ำเสมอมากพออาจจะเป็นการออกกำลังกายเบาๆนี่คือกิจวัตรที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของตัวท่านครับนอกจากจะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นการออกกำลังกายยังทำให้ท่านฉลาดมากขึ้นด้วยหากต้องการรักษาสุขภาพที่ดีและเพิ่มพละกำลังก็ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังแทบทุกคนรู้ครับแต่มันแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะมันเป็นการลงมือทำที่ยากเพราะมันมีความท้าทายเนี่ยแหละครับมันถึงให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเราจึงควรทำครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่ตัวอักษรต่อไปครับตัว R ครับตัว R ก็คือ reading ครับการอ่านหนึ่งในวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการบรรลุความสำเร็จในทุกสิ่งที่ต้องการคือการค้นหาบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเพื่อเป็นต้นแบบและแน่นอนการอ่านการเอาบทเรียนที่เขาถ่ายทอดผ่านตัวอักษรคือวิธีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในการเรียนรู้จากพวกเขาเพราะอะไรทำไมการอ่านถึงสำคัญผมชอบตรงนี้ที่เขาเขียนไว้ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือผมเลยอินตรงนี้ครับบุคคลต้นแบบเหล่านี้ได้แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาผ่านการเขียนซึ่งคุณแค่หาเวลาในการอ่านครับคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจคุณต้องการเพิ่มยอดขายคุณต้องการมีความมั่งคั่งจากทรัพย์สินที่คุณลงทุนหนังสือที่ให้ความรู้เหล่านี้มีมากมายครับคุณผู้ฟังลองฟังประโยคนี้ให้ดีมีสิ่งหนึ่งที่เขาได้กล่าวไว้ว่าแนวความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ใช้เวลาหลายปีในการอัดให้แน่นลงในกระดาษเพียง 2-3 แผ่นซึ่งหาซื้อได้ในราคา 2-3 ดอลลาร์สหรัฐและอ่านให้จบได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงและลดเวลาในการเรียนรู้ลงได้หลาย10 ปีนี่คือความสำคัญในการเรียนรู้ผ่านการอ่านครับและหากเอาบทเรียนทั้งหมดที่ผมเคยอ่านหนังสือมาคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจกันดีว่าผมเองก็อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะผมอาจจะไม่ได้อ่านแล้วเจาะลึกเหมือนทุกเล่มเหมือนคนทั่วไปผมจะอ่านเพื่อเอามาสรุปแน่นอนผมก็จะต้องทำความเข้าใจระดับหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่าทุกๆเล่มที่ผมอ่านไปผมจำได้ไม่หมดหรอกครับผมไม่ได้เอาไปใช้ทั้งหมดหรอกครับแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์จากหนังสือเหล่านั้นอยู่ในตัวผมหมดเลยและท้ายที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาความรู้บางส่วนจากหนังสือความรู้เหล่านั้นจะผุดขึ้นมาเอง
นี่คือความสำคัญของการอ่านที่ผมมองว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเพราะว่าผมใช้เวลาอ่านหนังสือวันหนึ่งประมาณ4ชั่วโมงซึ่งมันเยอะมากครับและบางครั้งผมก็เบื่อด้วยบางหนังสือทุกเล่มมันก็ไม่ได้สนุกใช่ไหมครับแต่นั่นแหละครับการลงทุนครับมันคือการลงทุนกับเวลาของตัวเองผมอาจจะไม่ได้คุณผู้ฟังมาอ่านหนังสือ4ชั่วโมงแบบผมนะครับคุณผู้ฟังอ่านวันละ30นาทีก็เพียงพอแล้วแค่ให้ตัวเองได้ไปเจอกับความรู้ใหม่ๆได้เรียนรู้จากสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในกรอบหรือกล่องของตัวเองเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับหรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่เรียนรู้ผ่านการอ่านแล้วมันไม่เข้าหัวแน่นอนก็จะมีพอดแคสต์บางช่องครับที่เคยทำสรุปหนังสือไว้ช่องแถวๆนี้แหละครับต่อไปผมพาคุณผู้ฟังมาที่ตัวอักษรตัวสุดท้ายครับคือตัว S ครับตัว S ก็คือ scripting หรือ scribing ก็คือการเขียนครับการเขียนเป็นอีกคำหนึ่งเขาไม่ได้ใช้คำว่า writing นะครับเพราะว่ามันจะไม่เป็น life saver ครับมันจะลงท้ายด้วยตัว W แล้วมันจะอ่านไม่ได้ตัว S ในที่นี้คือการเขียนสิ่งที่คุณมีเป้าหมายสิ่งที่คุณเชื่อว่านี่แหละคือ why ของชีวิตเขียนลงไปครับมีประโยคนึงที่เขาได้เขียนไว้ก็คือชีวิตที่ได้ใช้อย่างคุ้มค่าคือชีวิตที่มีการจดบันทึกไว้การเขียนให้ประโยชน์เยอะมากครับในแง่ของการสั่งการความคิดสิ่งที่ทรงพลังกว่านั้นก็คือคุณจะได้ทบทวนสิ่งที่อยู่ในหัวและเอาถ่ายทอดผ่านตัวอักษรครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้เวลาเขียนเท่าไหร่วิธีการเขียนของผมเราเรียกกันว่า bullet journal ผมมองว่ามันเป็นการเขียนที่เรียบง่ายดีผมไม่ชอบเขียนไดอารี่ครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากอันนี้ส่วนตัวนะครับนี่ก็เป็น Life Saver ส่วนแรกที่ผู้เขียนเขาได้เอามาให้ก็คือหลักปฏิบัติ6ประการเพื่อที่จะทำให้ช่วงเช้าของท่านเป็นช่วงเวลาที่มี productivity สูงที่สุดครับผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ SAVER S ตัวแรกก็คือสงบนิ่งครับ silence ปิดตาและมีความสุขกับช่วงเวลาที่เงียบสงบและมีความหมายตัวที่2 affirmative ปฏิญาณกับตัวท่านเองอ่านคำปฏิญาณที่สำคัญมากที่สุดเพื่อย้ำเตือนถึงค่านิยมสิ่งที่คุณต้องการบรรลุสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตจงตั้งใจที่จะเชื่อมั่นในตัวเองและทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงตัวที่3คือตัว V ครับจินตนาการถึงตัวตนที่อยากจะเป็นในอนาคตคุณผู้ฟังลองนึกภาพว่าคุณลงมือทำสิ่งที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายอีก5ปี10ปีต่อจากนี้สิ่งที่คุณทำอยู่จะพาคุณไปอยู่จุดไหนคุณกำลังทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จอยู่หรือไม่และถ้าคุณไปถึงจุดนั้นจริงๆภาพในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรอย่างที่4ก็คือออกกำลังกายครับ exercise ตัวอักษรตัวที่5คือ read ครับการอ่านแน่นอนตอนนี้ท่านก็กำลังอ่านหนังสือด้วยหูอยู่ตัวที่6ก็คือการเขียนครับผมก็ได้เรียบเรียง life saver มาให้คุณผู้ฟังผมอาจจะบอกได้ว่า life saver นี้เป็นการเริ่มต้นช่วงเช้าที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดแล้วหลังจากนั้นไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรผมเชื่อว่ามันก็จะไปอยู่ในโซนสีเขียวมันก็จะเป็นสิ่งที่คุณผู้ฟังทำแล้วมันมีความหมายเอาล่ะครับคุณผู้ฟังผมก็ได้เล่าไปทั้งหมดแล้วว่าหากเราอยากจะมีนิสัยตื่นเช้าการตื่นเช้าทำไมถึงสำคัญและถ้าเราอยากจะสร้างนิสัยนี้เราควรจะเริ่มต้นอย่างไรและถ้าเราเริ่มต้นตื่นเช้าได้ระดับหนึ่งแล้วเราควรเอากิจวัตรอะไรยัดเข้าไปบ้างทีนี้ถ้าเราอยากจะมั่งคั่งล่ะเพราะแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้พูดถึงชีวิตร่ำรวยแล้วฐานะดีขึ้นเขาก็จะพูดถึงเรื่องของความมั่งคั่งไว้ด้วยผมชอบตรงนี้ที่เขาเขียนเป็นเรื่องเล่าหนึ่งคุณผู้ฟังลองจินตนาการแป๊บหนึ่งนะครับว่าคุณเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการเกมโชว์รายการหนึ่งในการแข่งขันรอบสุดท้ายครับรอบนี้คือจบเลยคุณยืนอยู่หน้าทางเดินไปสู่รางวัลใหญ่ผู้ชมในห้องส่งเสียงเชียร์และฝูงชนที่กำลังให้กำลังใจจากทุกทิศทางตอนนี้มีแค่ตัวท่านพิธีกรที่กำลังจะตอบคำถามข้อสุดท้ายนั้นครับพิธีกรคนนั้นครับหยิบไมโครโฟนขึ้นมาแล้วก็พูดว่าขอต้อนรับท่านเข้าสู่รอบสุดท้ายมันเป็นการแข่งขันที่ยาวนานแต่คุณก็ฟันฝ่ามาได้คุณจะต้องทำภารกิจสุดท้ายให้สมบูรณ์และคุณจะได้ชนะรางวัลชิ้นที่ใหญ่ที่สุดคุณจะได้เงินไปนับล้านดอลลาร์สหรัฐคุณจะมีความมั่งคั่งสูงมากคุณจะต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับหลังจากนั้นคุณก็เดินไปที่ประตูมีประตูอยู่2บานครับพิธีกรบอกเลยว่านี่คือรางวัลใหญ่คุณต้องเลือกประตูบานใดบานหนึ่งเพื่อที่จะได้เงินรางวัลนี้ไปคุณผู้ฟังคิดแล้วว่าโอเคมีโอกาสที่จะชนะเกมนี้50-50แน่เลยคุณเปิดปากเตรียมจะพูดแล้วแต่หลังจากนั้นครับพิธีกรขัดจังหวะก่อนครับพิธีกรบอกว่าจริงๆแล้วมันมีรางวัลที่มากกว่านี้อีกก็คือประตูที่จะทำให้คุณร่ำรวยอยู่ฝั่งซ้ายครับพิธีกรบอกคุณครับพิธีกรบอกว่าประตูที่จะทำให้คุณร่ำรวยอยู่ฝั่งซ้ายและหลังจากนั้นผู้ชมก็ดีใจครับทีนี้คุณผู้ฟังก็งงครับอ้าวแล้ว
จะให้มาเล่นเกมทำไมพิธีกรถึงบอกว่าประตูบานไหนเป็นประตูที่จะได้เงินรางวัลเอาทีนี้คุณก็ถามพิธีกรต่อถ้าอย่างนั้นแล้วผมต้องทำอะไรต่อล่ะครับในเมื่อผมรู้แล้วว่าประตูบานไหนคือประตูความสำเร็จพิธีกรคนนั้นก็บอกว่าก็แค่เลือกครับคุณเลือกจะเดินไปทางไหนล่ะแน่นอนเราก็จะเลือกเดินไปทางซ้ายใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นเกมโชว์ก็จริงแต่นี่คือชีวิตจริงครับนี่คือชีวิตจริงของเรารู้ครับว่าเราต้องทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องตื่นเช้าเราต้องออกกำลังกายเราต้องอ่านหนังสือเราทุกคนรู้ครับแต่ทำไมเราถึงไม่เลือกคุณผู้ฟังแปลกใจไหมครับผมชอบตรงนี้ที่เขาเอาเกมโชว์มาเปรียบเทียบกับชีวิตจริงเรารู้กันอยู่แล้วว่าความสำเร็จความมั่งคั่งมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ง่ายแต่มันคือทางที่เราควรจะไปและเรารู้ด้วยว่ามันต้องไปทางไหนแต่เราเนี่ยแหละครับเป็นคนที่คิดว่าเรามีข้ออ้างเรากลัวเราไม่มีต้นทุนเราไม่มีเวลาเราไม่มีเงินและเราก็ไปเลือกประตูฝั่งขวาที่มันไม่มีเงินรางวัลอยู่ดังนั้นบทสรุปจากข้อคิดนี้มันลึกซึ้งมากครับหากคุณต้องการเป็นเศรษฐีไม่ว่าคุณจะอยากเป็นหรือไม่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็นอยู่ด้านหลังประตูนั้นมันมีรางวัลอยู่เสมอคุณแค่ต้องตัดสินใจเลือกครับคุณต้องเลือกบานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จและคุณผู้ฟังลองฟังประโยคนี้ที่ผู้เขียนเขาได้เขียนคนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตผิดด้านครับมันเป็นช่องว่างสำคัญที่แยกระหว่างคนที่พวกเขาเป็นจากคนที่พวกเขาสามารถกลายเป็นได้เพราะลึกลงไปข้างในจิตใต้สำนึกของเราทุกคนรู้ว่าเรารู้ดีว่าตัวเองสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้คุณผู้ฟังเชื่อว่าตอนนี้คุณสามารถเป็นคนที่เก่งขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่าครับผมมั่นใจเกือบ100%ว่าลึกๆแล้วคุณรู้ว่าคุณมีชีวิตดีขึ้นได้มากกว่านี้คุณสามารถบริหารเวลาได้มากกว่านี้คุณรวยได้มากกว่านี้แต่เรามีกรอบหรือกล่องบางอย่างที่ครอบเราอยู่กล่องนั้นคืออะไรล่ะทั้งที่เรารู้ว่าเราเป็นมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพสูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆแต่ปัญหาก็คือการที่เราไม่เคยตระหนักถึงศักยภาพในตัวเองต่างหากคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่พึงพอใจกับชีวิตครับความไม่พึงพอใจดังกล่าวนำเราไปสู่การใช้เวลามากเกินไปในการคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำสิ่งสำคัญคือการลงมือทำครับเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเพียงแต่เราแค่ไม่เลือกครับผมจะย้ำตรงนี้อีกรอบคุณผู้ฟังทุกท่านอยากรวยไหมครับทุกคนอยากมีความมั่งคั่งทุกคนต้องการความมั่งคั่งทุกคนต้องการร่ำรวยแต่การที่ต้องการร่ำรวยเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นแฟกเตอร์หนึ่งที่สำคัญแต่มันไม่สามารถหมุนวงล้อความสำเร็จได้สิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญต่อมาก็คือการเลือกที่จะร่ำรวยครับคุณผู้ฟังต้องเลือกด้วยครับว่าคุณจะเป็นคนมั่งคั่งเพราะถ้าคุณคิดว่าคุณแค่ต้องการเฉยๆคุณจะไม่ลงมือทำเลยแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเลือกเท่านั้นแหละคุณรู้ว่าคุณจะต้องลงมือทำแล้วคุณจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการเลือกมันคือการตัดสินใจการวางแผนและการลงมือทำบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งทั้งหมดที่ผมพูดมามันจะทำให้ท่านเป็นคนกล้าตัดสินใจในทุกๆเช้าคุณสามารถตื่นนอนและทำสิ่งต่างๆเหมือนกับที่เคยทำเพียงแค่คุณเริ่มต้นที่จะตื่นเช้าได้ผมถึงบอกว่าทำไมกิจวัตรนี้มันถึงสำคัญเพราะคุณส่งสัญญาณให้ทั้งชีวิตรู้ว่าคุณคือนายของชีวิตคุณไม่ใช่ทาสของความขี้เกียจผมชอบประโยคนึงที่คุณอีรุตคิโชเกะได้พูดไว้ก็คือ if you don't have discipline you are slave ถ้าท่านไม่มีวินัยในการใช้ชีวิตท่านคือทาสผู้รับใช้จิตใจและท่านก็จะแพ้แต่ถ้าคุณมีวินัยความมีวินัยเป็นสิ่งที่ฟรีเราทุกคนสามารถเข้าถึงได้และเมื่อเราเข้าถึงความมีวินัยเราคือนายของชีวิตคุณผู้ฟังอยากเป็นทาสหรืออยากเป็นจักรพรรดิของชีวิตตัวเองครับและสิ่งที่เขาได้สอนไว้ก็คือแน่นอนเราพูดถึงเรื่องของทำไมการตื่นเช้ามีผลกับความมั่งคั่งเริ่มต้นในช่วงเช้ามืดของวันความร่ำรวยเริ่มต้นในตอนเช้าที่คุณตื่นและการตัดสินใจเลือกที่จะมุ่งมั่นใส่ใจในช่วงเวลาเหล่านั้นเราทุกคนอยากได้เงินเราทุกคนอยากได้ความมั่งคั่งเวลาก็คือความมั่งคั่งและคุณผู้ฟังเชื่อมั่นได้เลยครับถ้าท่านใช้เวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่หาได้ยากกว่าเงินหรืออาจจะหาเพิ่มไม่ได้เลยถ้าคุณใช้ทรัพยากรนี้ได้ดีเรื่องเงินท่านก็จะมีวินัยตามไปด้วยจงใส่ใจต่อเวลาของตัวเองครับผมต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้บอกวิธีการลงทุนให้ประสบความสำเร็จแต่ผมมั่นใจว่าสิ่งที่จะทำให้ท่านมั่งคั่งจริงๆไม่ใช่เพียงแค่การลงทุนด้วยเงินเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการลงทุนด้านเวลาหนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านเวลาครับท้ายที่สุดแล้วตอนนี้คุณยืนอยู่ณตรงนี้ครับเวทีพร้อมคุณกำลังยืนเผชิญกับประตู2 บานและคุณรู้ว่ารางวัลที่มีความมั่งคั่งอยู่มันอยู่ฝั่งไหน
ทุกคนกำลังรอคอยการตัดสินใจของคุณสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือเลือกครับคุณผู้ฟังเลือกประตูบานไหนครับส่วนสุดท้ายที่ผมจะเอามาพูดถึงเป็นส่วนแถมแล้วกันเพราะว่าผมบอกเลยว่าเท่าที่ผมพูดมาก็เพียงพอแล้วครับว่าทำไมการตื่นเช้าสำคัญเราควรจะเพิ่มกิจวัตรอะไรเข้าไปก็จะเป็น life saver ใช่ไหมครับที่จะทำให้เรามี productivity สูงที่สุดถ้าคุณผู้ฟังยังไม่ทันก็แน่นอนครับสามารถกลับไปฟังใหม่ได้และอีกส่วนหนึ่งที่ผมพูดถึงก็คือเรารู้ครับว่าเราต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จมันอยู่แค่การเลือกของตัวท่านเท่านั้นเองเรามีความกลัวเรามีข้ออ้างบางทีเราอาจจะบ่นว่าเราไม่มีเวลาเราไม่ได้มีต้นทุนแต่เชื่อเลยครับกำแพงที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราบ่นเลยตัวเราเองนี่แหละครับในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนแถมก็คือแน่นอนครับเราจะมาพูดถึงการบริหารเวลาให้ดีถ้าคุณผู้ฟังยังจำวงกลม3วงจริงๆหนังสือหลายเล่มเอาวงกลมทั้ง3วงนี้ไปพูดค่อนข้างบ่อยเป็นวงกลมที่เราควรเอาเวลาที่สำคัญมาใช้ทำสิ่งนี้ครับผมจะยกตัวอย่างหนังสือ At Your Best หนังสือ At Your Best ได้พูดถึงโซนสีเขียวโซนที่เรามีพลังงานสูงที่สุดและโซนที่เรามีพลังงานสูงที่สุดเราก็ควรทำสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นแหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรจะทำคืออะไรมันก็จะตอบโจทย์กับวงกลมทั้ง3วงนี้ครับผมจะเอาวงกลมทั้ง3วงนี้คุณผู้ฟังลองคิดตามวงกลมวงแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือพรสวรรค์ครับ talent คุณมีพรสวรรค์ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือเปล่าคุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณโดดเด่นกว่าคนอื่นๆหรือไม่อันนี้เป็นวงกลมที่1ที่คุณผู้ฟังควรเอามาทำในช่วงนี้วงกลมที่2passion ครับสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณมี passion กับมันหรือเปล่าคุณสามารถทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับหรือไม่ส่วนวงกลมที่3สิ่งที่คุณมีความหลงไหลสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณสามารถเลี้ยงคุณได้หรือเปล่าคุณได้เงินจากการทำสิ่งนั้นหรือเปล่าอาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้และถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณมีวงกลมทั้ง3วงนี้เอางานนั่นแหละครับมาทำในช่วงเวลาช่วงเช้าหรือเป็นช่วงสีเขียวเป็นช่วงพีคที่คุณทำแล้วมีประสิทธิภาพสูงที่สุดผมบอกเลยว่านั่นคือการใช้ช่วงเช้าได้พีคมากๆเป็นการใช้ช่วงเช้าได้ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะเริ่มทำได้ผมจะย้ำอีกรอบนะครับวงแรกก็คือพรสวรรค์ครับคุณมีพรสวรรค์กับสิ่งที่ทำหรือไม่วงที่2คือ passion คุณหลงไหลในสิ่งที่ทำวงที่3ก็คือผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำคุณได้ผลลัพธ์อะไรจากการทำนั้นการที่คุณใช้เวลาทำสิ่งเหล่านั้นมันสามารถเลี้ยงท่านได้หรือเปล่ามันสามารถทำให้ท่านเติบโตในหน้าที่การงานได้มากขนาดไหนถ้าคุณผู้ฟังเจอ3วงนี้แล้วรักษาวงกลม3วงนั้นให้ดีๆแล้วก็เอาไปทำในช่วงเวลาที่คุณมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่านั้นก็เพียงพอครับมันเรียบง่ายแค่นี้เองทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียนหลักๆจากหนังสือ Miracle Morning Millionaires นะครับจริงๆยังมีเนื้อหาอีกเยอะมากเลยแต่ผมเอามาสรุปได้ไม่หมดเหมือนกันแต่ผมบอกเลยว่าเพียงเท่านี้คุณผู้ฟังผมเชื่อว่าหากท่านฟังมาตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญคนที่ไม่สามารถตื่นเช้าได้จริงๆก็อาจกำลังรู้สึกน้อยใจผมก็อาจจะให้ทิปส์ไปว่าถ้าเราตื่นเช้าไม่ได้จริงๆอย่างน้อยตื่นก่อนที่จะไปทำงาน 3-4 ชั่วโมงแล้วใช้ช่วงเวลา 3-4 ชั่วโมงนั้นทำในสิ่งที่ทำให้ท่านเติบโตอาจจะเป็นการออกกำลังกายเป็น life saver ที่ผมพูดไปในตอนแรกตัว S ตัวแรกอยู่กับความเงียบสงบ silence ตัว A affirmative ทำอะไรก็ได้ให้เชื่อมั่นในตัวเองพูดคำปฏิญาณที่เป็นค่านิยมของตัวท่านตัว V ก็คือ visualization จินตนาการภาพความสำเร็จตัวอะไรต่อนะครับตัว E เนาะ exercise ออกกำลังกายเบาๆไม่ต้องหนักมากก็ได้ตัว R คือ read ครับอ่านหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้นั่นแหละครับคือ growth mindset ที่จะถูกสร้างขึ้นหลังจากนั้นและตัวสุดท้ายก็คือ scribing การเขียนสิ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จลงไปหรืออย่างน้อยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะเขียนว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเพราะถ้าเราไม่เขียนเราจะไม่จำและถ้าเราไม่จำเราก็จะไปทำสิ่งที่มันเร่งด่วนและมันอาจจะไม่ได้สำคัญนั่นคือความอันตรายของการไม่บริหารเวลาครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังนะครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านครับเช่นเคย The Library Shop เอาหนังสือที่คัดเลือกมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ